ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายวันออกพรรษาวันนี้ขอโอกาสพิเศษไม่ได้เทศตามธรรมเนียมเพราะว่าไม่มีแรงมากขึ้นมันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นโรคอะไรแต่ว่ามันไม่มีแรงเนี่ยขอบอกกล่าวกันอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแรงแม้แต่จะห่มจีวรก็ลำบากก็เลยไม่อยากห่มไม่มีแรงจะถูขี้ใครถูไม่ออกก็เลยขี้เกียจอาบน้ำมันเลยยุ่งกันใหญ่นี่เรื่องไม่มีแรงนี่ก็มาขอโอกาสพูดแทนเทศซึ่งมันกินแรงน้อยหน่อยขอเอาแต่ประโยชน์ก็แล้วกันการเทศเลยกลายเป็นการพูดโดยเหตุนี้เรื่องที่เราเคยพูดกันในวันออกพรรษาก็มี2 เรื่องคือเรื่องปวารณาเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องออกพรรษาเรื่องหนึ่งมี2 เรื่องวันนี้มี2 เรื่องคือปวารณาและออกพรรษามีการพูดซ้อมความเข้าใจกันไว้ทุกปีใน2 เรื่องนี้วันนี้ก็หลีกไม่พ้นอีกเหมือนกันก็ต้องพูด2 เรื่องนี้ปวารณามีพระพุทธานุญาตให้ทำปวารณาแทนปาติโมกข์สำหรับภิกษุที่นี่ก็อยากจะพูดเลยไปถึงว่าแม่ชาวบ้านที่ไม่ใช่ภิกษุก็ควรจะรู้เรื่องปวารณาและทำปวารณาด้วยเหมือนกันไม่ใช่อุตรินอกรีดนอกรอยอะไรไม่ใช่เอาแต่ความหมายและประโยชน์ถ้าท่านรู้ว่าปวารณาคืออย่างไรก็คงจะพอใจว่าน่าทำปวารณาคำนี้แปลว่าห้ามคำพูดคำนี้แปลว่าห้ามแต่ความหมายมันสลับซับซ้อนเป็นการห้ามตัวเองไม่ให้เถียงไม่ให้บิดพลิ้วไม่ให้แก้ตัวเมื่อมีผู้ว่ากล่าวตักเตือนนั่นห้ามอย่างนั้นทำปวารณาออกไปแล้วก็เป็นการห้ามไม่ให้โต้เถียงไม่บิดพลิ้วไม่ให้ต่อสู้ไม่ให้ในการที่มีผู้อื่นก็มาว่ากล่าวตักเตือนโดยธรรมนี่เมื่อกล่าวโดยวินัยก็เป็นวินัยเมื่อกล่าวโดยธรรมะก็เป็นธรรมโดยวินัยก็เพื่อความอยู่กันเป็นผาสุกว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ไม่อยู่อย่างเสมอกันแล้วตักเตือนกันไม่ได้การทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทุกข์ทุกโขสมานสังวาโสอยู่เสมอกันนั่นเป็นทุกข์ไม่ว่ากล่าวตักเตือนกันได้แม้ว่าจะมีอายุมากกว่าก็ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ตักเตือนซึ่งกันและกันได้นะผู้อ่อนตักเตือนผู้แก่ก็ได้ผู้แก่ตักเตือนผู้อ่อนก็ได้ถ้าได้ปวารณาแล้วมันก็เกิดโอกาสที่จะตักเตือนพอตักเตือนแล้วมันก็ไม่เถียงก็เรียบร้อยก็แก้ไข
ให้การอยู่กันนั้นเรียบร้อยเพราะว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ยะทีทางสังยะทีทางอะไรอัญมัญญวจเนนะอัญญอุทาปเนนะกล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ยังกันและกันให้ออกจากอาบัติได้หิวังสังวัฏฐาหิตัสสะภะคะวะโตปริสสาบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจ้าเจริญด้วยอาการอย่างนี้ส่วนธรรมะก็คือว่าถ้าว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้นะมันอยู่กันอย่างรักใคร่กลมกลืนแล้วก็ทำให้สังคมสงฆ์นี่มีความเจริญถ้ายังว่ากล่าวตักเตือนกันได้อยู่เพียงไรยังกันและกันให้ออกจากอาบัติได้อยู่เพียงไรมันก็ทำความเจริญฆราวาสเอาหลักเกณฑ์อันนี้ไปใช้ก็คือว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ในครอบครัวในหมู่บ้านในตำบลนี่ก็ตามอยู่ด้วยกันชนิดที่ว่ากล่าวตักเตือนกันได้มันก็สงบราบคาบเรียบร้อยไปหมดห้ามไม่ให้เถียงไม่ให้คัดค้านไม่ให้โต้แย้งไม่ให้บิดพลิ้วเมื่อมีผู้อื่นมาว่ากล่าวตักเตือนข้อนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของพุทธบริษัทเราหรือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านได้ตรัสว่าอย่างนี้มันมีความหมายมากคือมันเป็นระเบียบของผู้ดีไม่ใช่ผู้พร่ายผู้พร่ายแล้วมันชอบตักเตือนโดยที่เขาไม่ได้เปิดโอกาสไว้เขาไม่ได้ให้โอกาสไว้เดี๋ยวนี้มันมีระเบียบไว้ให้โอกาสไว้แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนได้มันก็ไม่ผิดระเบียบวินัยมันเป็นอาการที่สุภาพของสุภาพบุรุษหรือเป็นผู้ดีนี่เราจะไม่ว่ากล่าวตักเตือนใครแม้เราจะทำในสิ่งที่ควรทำก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนภิกษุจะโจทย์อาบัติผู้ใดในท่ามกลางสงฆ์ก็ต้องขออนุญาตก่อนยอมให้โจทย์จึงจะโจทย์ได้ถ้าไม่อนุญาตก็โจทย์ไม่ได้มันผิดวินัยนี่เหล่านี้เป็นระเบียบของผู้ดีไม่ใช่ผู้พร่ายซึ่งหยาบคายไม่มีหลักเกณฑ์อะไรจงถือเอาระเบียบปวารณานี่ไปใช้ในที่ทั่วไปให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้เป็นบุตรภรรยาสามีลูกเด็กเล็กแดงอะไรก็ให้มันอยู่ในลักษณะที่ว่ากล่าวตักเตือนและกันและกันได้ไม่ต้องใช้อำนาจมันก็อยู่กันเป็นผาสุกโดยธรรมะโดยวินัยะโดยวินัยโดยธรรมวินัยเนี่ยอยู่กันเป็นผาสุกคำว่าปวารณามีความหมายมากเดี๋ยวนี้มันว่ากล่าวตักเตือนกันไม่ได้มันก็มีคนอันธพาลมีอะไรเยอะแยะไปหมดยุ่งยากลำบากแต่มันก็ช่วยไม่ได้นั่นมันก็เป็นเรื่องที่มันตักเตือนกันไม่ได้แต่ในขอบเขตที่ตักเตือนกันได้แล้วก็ขอให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ภายในครอบครัวนี่ก็ควรจะตักเตือนกันได้แล้วผู้ตักเตือนก็มีมัญญาติในการที่จะว่ากล่าวตักเตือนคือว่ากล่าวตักเตือนด้วยความรักด้วยความหวังดีมันก็ไม่มีความน่าเกลียดน่าชังอะไรก็มันทำไปด้วยเจตนาดีถูกตักเตือนแล้วก็พิจารณาไม่โกรธเมื่อเขาตักเตือนถูกต้องก็แก้ไขเสียแก้ไขความไม่ถูกต้องนั่นเสียถ้าเขาตักเตือนโดยไม่ถูกต้อง
ก็ให้อภัยเขาเถิดว่าเขาดูไม่ดีเขาไม่มีสติปัญญาพอแต่เขาก็ยังทำด้วยความหวังดีก็ไม่ต้องโกรธด้วยเหมือนกันตักเตือนชนิดแกล้งชนิดนั้นไม่ใช่ตักเตือนอย่างนั้นมันเป็นการหาเรื่องเป็นการด่าโดยอ้อมก็ไม่รู้ไม่ชี้เสียก็แล้วกันมันไม่มีเรื่องนี่เรื่องปวารณาในวันนี้ภิกษุได้ทำแล้วก็ให้ถือปฏิบัติคือว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้มันก็มีหน้าที่ที่จะต้องตักเตือนและมีหน้าที่ที่จะต้องยอมรับยอมทำคืนมันก็ดีตักเตือนกันให้ถูกขนบธรรมเนียมประเพณีระเบียบแบบแผนจะตักเตือนผู้น้อยอย่างไรจะตักเตือนผู้ใหญ่อย่างไรแม้แต่สามเณรมันก็ควรจะตักเตือนภิกษุได้เด็กวัดก็ยังควรจะตักเตือนภิกษุได้นี่อยู่นอกปวารณาของภิกษุนะแต่ว่าใจความสำคัญมันเป็นถึงอย่างนั้นได้คือโดยธรรมะเป็นถึงอย่างนั้นได้เพราะว่าความพลั้งเผลอมันมีได้โดยไม่คาดฝันนะให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันด้วยความหวังดีด้วยความรักเป็นการช่วยกันทำให้หมู่คณะนี้บริสุทธิ์สะอาดไม่มีสิ่งพึงรังเกียจเจือปนอยู่นั่นแหละคือความเจริญในอาการอย่างนี้นี่เรียกว่าเรื่องปวารณาขอให้ปฏิบัติอย่างสุภาพบุรุษไม่ก้าวร้าวไม่รุกรานอะไรเขาตักเตือนแล้วก็ไม่โกรธขอบใจด้วยช่วยตักเตือนด้วยความหวังดีทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่สองนี่คือเรื่องออกพรรษาข้อแรกก็คือภาคภูมิใจว่าเราได้จำพรรษากันมาด้วยดีจนตลอดพรรษาจำพรรษาเสร็จไปแล้วก็ภาคภูมิใจว่าได้ทำสิ่งที่ควรทำเสร็จไปแล้วคือการจำพรรษาจำพรรษามาด้วยดีโดยเรียบร้อยอย่างนี้ก็พอใจตัวเองก็ภาคภูมิว่าได้ทำสิ่งที่ควรทำและถูกต้องตามธรรมถูกต้องตามธรรมตามวินัยเป็นการถวายปฏิปัติบูชาแด่พระพุทธเจ้าไม่มีอะไรผิดพลาดบกพร่องก็ควรจะภาคภูมิใจออกพรรษาอย่างนี้ก็มีความหมายทีนี้อยากจะให้มันเป็นธรรมะที่ลึกไปกว่านั้นคือว่าออกมาเสียจากสิ่งผูกพันสิ่งผูกพันนั้นมันทำให้เป็นทุกข์อะไรที่เป็นการผูกพันให้เป็นทุกข์แล้วก็ออกมาเสียเถิดนี่แหละออกพรรษาไม่เชื่อว่าออกพรรษาฤดูฝนสิ่งที่ทำให้ยุ่งยากลำบากเป็นการผูกพันก็ออกหมดผูกพันโดยวินัยว่าต้องจำพรรษาก็ออกเพราะทำเสร็จแล้วออกแล้วผูกพันโดยธรรมะโดยขนบธรรมเนียมประเพณีว่าต้องทำก็ทำเสร็จแล้วนี่มันออกตามความหมายตรงไปตรงมาทีนี้ก็อยากจะให้มันลึกไปกว่านั้นให้มันมีประโยชน์ไปกว่านั้นว่ามันจะออกจากอะไรกันได้บ้าง
ข้อแรกใครๆก็คงจะนึกถึงว่าออกจากความทุกข์ออกจากทุกข์เมื่อมีทุกข์ก็ออกจากทุกข์ออกมาซะได้จากทุกข์มีอุบายฉลาดปฏิบัติชนิดที่ความทุกข์เกิดไม่ได้ให้ความทุกข์เกิดแล้วก็จัดการนี่มันยุ่งยากลำบากมันเลอะเทอะเหมือนกับว่าเอาไม้สั้นไปรันขี้โบราณก็พูดมันเลอะเทอะปล่อยความทุกข์เกิดแล้วจึงจะไปดับไปแก้นี่มันก็เลอะเทอะควรจะทำให้แนบเนียนกว่านั้นคือไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้มีสติสัมปชัญญะตลอดเวลายืนยันว่าอานาปานสติช่วยได้มีอานาปานสติสมบูรณ์แล้วป้องกันไม่ให้ความทุกข์เกิดนั่นแหละออกมาจากความทุกข์ด้วยการผูกพันที่มันจะให้เป็นทุกข์แม้ว่าความทุกข์ได้เกิดขึ้นแล้วก็จงทำด้วยสติสัมปชัญญะที่ได้มาจากอานาปานสติอีกก็ได้มันจะไม่มีลักษณะเหมือนกับไม้สั้นไปรันขี้มันก็ใช้ไม้ยาวหรือว่าใช้วิธีที่มันไม่เลอะเทอะออกมาจากความทุกข์ที่เคยทุกข์ทนหม่นหมองโดยเหตุใดๆที่มีอยู่เป็นประจำเลยนานๆมาทีก็ตามให้มันพ้นไปจากไอ้ความทุกข์เหล่านั้น นี่เรียกว่าเป็นความมุ่งหมายใหญ่ของคนเราความทุกข์มันมีหลายอย่างทุกข์ทางกายไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะใช้มีความเจ็บป่วยมีความยุ่งยากลำบากอันนี้ก็เป็นทุกข์ทางกายก็ทำมันหลุดไปมันหมดไปมันออกจะได้ทุกข์ทางใจคือมีความยึดมั่นถือมั่นสิ่งในสิ่งใดแล้วก็ต้องเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้นก็เลิกยึดมั่นถือมั่นเสียก็ออกจากทุกข์ต่อไปก็อยากจะพูดว่าออกจากกิเลสหรือสังโยชน์ที่มันผูกพันอยู่ในสันดานคนเรามีสัญโยชน์หรือสังโยชน์ก็ได้เรียกแล้วแต่จะเรียกเป็นสิ่งผูกพันอย่างสังโยชน์10ประการสักกายทิฏฐิสังโยชน์วิจิกิจฉาสังโยชน์ศีลปตปรามาสสังโยชน์กามราคะสังโยชน์ปฏิฆะสังโยชน์ซึ่งคงจะได้เรียนมาแล้วนะจากหนังสือตำรับตำราเมื่อเรียนนักธรรมข้อนี้มันเป็นความผูกพันที่ละเอียดที่ลึกซึ้งเขาเรียกผูกพันอย่างไม่เห็นเงื่อนผูกพันไม่เห็นปมผูกพันอย่างไม่มีเงื่อนที่จะเห็นแล้วแก้กันง่ายๆมันลึกก็ต้องศึกษาความสำคัญเรื่องตัวตนของตนอย่างหยาบๆอย่างโง่เขลามีดบาดนิ้วก็ว่ามีดบาดกูนี่สักกายทิฏฐิมันมากขนาดนี้มันไม่ควรจะมีตัวกูแต่มันก็มีตัวกูเพราะมันไม่รู้นี่ตอนเด็กๆคลอดมาจากท้องแม่ก็มีสิ่งแวดล้อมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจให้เกิดความยินดียินร้ายพอเกิดความยินดีมันก็เกิดความรู้สึกว่ากู้ยินดีเกิดความยินร้ายก็รู้สึกขึ้นมาว่ากู้ยินร้ายมันค่อยๆเกิดค่อยๆเกิดทั้งที่ไม่ได้ติดมาจากท้องแม่ท้องมารดาไม่มีสิ่งนี้มันไม่มีมันเพิ่งออกมาพบเมื่อทีหลังนี่แล้วก็ยึดเอาแล้วก็เป็นไปอย่างนั้นสักกายทิฏฐิกายนี้ของกู
วิจิกิจฉาไม่รู้อะไรควรจะเป็นอย่างไรที่แน่นอนตลอดชีวิตก็ไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรศีลปตปรามาสถือศีลหรือพรตผิดความมุ่งหมายแท้จริงมุ่งหมายบ้าๆบอๆเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์อะไรเป็นทำนองนั้นผิดเหตุผลผิดข้อเท็จจริงข้อความจริงของไอ้สิ่งนั้นนี่เรียกว่ามันหลงไปมากๆกามราคะผูกพันจิตใจก็มีสติปัญญาที่จะบรรเทาที่จะลดอย่าให้มันไหม้อย่าให้มันเผาอย่าให้มันมืดอย่าให้มันบอดธรรมดามันก็เว้นไม่ได้แต่ถ้ายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาเรื่องกามะเรื่องกามนี่แต่ให้มันอยู่ในลักษณะที่ไม่แผดเผากันเกินไปมีตามปกติธรรมดาอยู่ในกรอบวินัยในขอบในเขตในศีลในระเบียบเนี่ยก็ได้มันก็เหมือนกับว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่งซึ่งมันต้องกินถ้าคนยังเป็นปุถุชนอยู่มันก็ต้องกินอาหารชนิดนี้ด้วยนอกจากอาหารธรรมดาแล้วเกิดความคล้ายความหิวอย่างแรงกินแล้วก็หายไปความเป็นเพียงเท่านั้นอย่ามันกลายเป็นเรื่องหลงเรื่องโง่เขลาจนถึงกับว่าเดือดร้อนฆ่ากันตายหรืออะไรไปทำนองนู้นนั้นมันมากนักนี่อยู่ในความควบคุมที่พอดีมันก็ไม่เลวร้ายอะไรนักคือเป็นธรรมดาของปุถุชนอย่าให้มันผูกพันถึงกับต้องฆ่ากันตายต้องติดคุกติดตารางเพราะเรื่องนั้นปฏิฆะความขัดใจความโกรธมันมีมึงมีกูบรรเทาความเป็นมึงเป็นกูก็ลดความโกรธนี่เรื่องผูกพันของสัญโยชน์เนี่ยก็ขอให้ออกมาเสียได้มากกว่าปีที่แล้วมาในพรรษาเราประพฤติปฏิบัติต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ชนะพอสมควรออกพรรษาแล้วก็เรียกว่าออกมาได้มากแม้จะไม่หมดทีนี้ก็มีการออกมาเสียจากอำนาจของอวิชชาความมืดอวิชชานั่นแปลว่าไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเสียเลยเป็นไปไม่ได้แม้แต่แมวสุนัขมันก็ยังรู้อะไรตามเรื่องของมันที่จะไม่รู้อะไรเสียเลยเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ซึ่งเรียกว่าวิชชาวิชาคือสิ่งที่ควรรู้แล้วมันก็ไม่มีสิ่งที่ควรรู้มันก็เลยลำบากไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเครื่องแก้ไขปัญหาหรือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะมันไม่รู้เสียเลยเราออกมาเสียจากคอกของอวิชชาที่มันจำกัดมากเกินไปยังไม่หมดก็ยังเรียกว่าเป็นอิสระกันพอสมควรอย่าให้อยู่ท่ามกลางคอกอันมืดอันเหม็นอันสกปรกอันทุกข์ทรมานในคอกของอวิชชาไม่รู้ว่าเป็นอวิชชายิ่งสนุกไปเสียอีกนี่อวิชชาก็ออกมาเสียจากอวิชชา
ทีนี้ก็ออกมาเสียจากภาระหนักถ้ามันโง่มันก็ยึดถือนั่นนี่เป็นตัวตนเป็นของตนที่ยึดเป็นหลักเกณฑ์ตลอดไปก็คือขันธ์ทั้งห้าที่เราสวดมนต์อยู่ทุกวันว่าภาราฮเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนักเน้อเดี๋ยวนี้มันไม่รู้ขันธ์อยู่ที่ไหนมันก็หนักทั้งที่ไม่รู้แบกอะไรมันก็ออกมาไม่ได้จากความผูกพันของภาระหนัก เรามักจะเอาเนื้อหนังร่างกายว่าเป็นตัวตนก็มันหนักมีดบาดนิ้วว่ามีดบาดกูมันเป็นตัวตนมันเป็นของตนขึ้นมาอย่างนี้หรือว่าเวทนาความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์มันก็รู้มันก็เข้าใจว่ากูเป็นผู้เวทนาเป็นผู้มีเวทนาเป็นผู้ทำเวทนาเวทนาที่เกิดขึ้นก็เป็นของกูมีปัญหาไปหมดทุกขเวทนาก็ลำบากไปอย่างสุขเวทนาก็หนักไปอย่างอทุกขมสุขเวทนาก็โง่ไม่รู้อะไรอยู่นี่เรียกว่าเอาเวทนาเป็นภาระหนักบางทีก็เอาสัญญาความหมายมั่นสัญญาที่คุณได้ยินกันแต่ว่าความจำนั่นมันไม่เท่านั้นน่ะมันเลยถึงความหมายมั่นไอ้จำก็คือหมายมั่นชนิดหนึ่งมันอาศัยความจำได้ว่าอะไรแล้วมันก็หมายมั่นลงไปว่าอันนั้นอย่างนั้นมันก็เข้าใจว่ากูเป็นผู้หมายมั่นก็เป็นของกูข้อถัดไปก็สังขารขันธ์ความคิดหลังจากมีความหมายมั่นแล้วมันก็คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้คิดอย่างนู้นคิดเป็นบ้าเป็นหลังไปก็ได้มันก็หมายมั่นว่ากูคิดเป็นความคิดของกูเพื่อตัวกูนี่เรียกว่าเอาสังขารมาเป็นภาระหนักอันสุดท้ายก็เรียกว่าวิญญาณที่มารู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมันเป็นนามธาตุตามธรรมชาติมันรู้สึกตามธรรมชาติระบบประสาทที่ธรรมชาติมันสร้างมาแต่ก็ไปยึดมั่นถือมั่นเอาว่ากูเป็นผู้รู้แจ้งทางตากูเป็นผู้รู้แจ้งทางหูกูรู้แจ้งทางจมูกรู้แจ้งทางลิ้นทางกายทางใจหารู้ไหมว่าธรรมชาติมันสร้างมาอย่างนั้นมันก็รู้สึกของมันได้เพราะมันมีสิ่งที่สำหรับรู้สึกเป็นระบบประสาทต้นไม้บางชนิดมันก็มีมันไม่ต้องเป็นตัวกู้มันเป็นเรื่องของวิญญาณตามธรรมชาติตามธรรมดารู้สึกทางตาเห็นนั่นเห็นนี่ว่ากูเห็นไม่ได้รู้สึกว่าระบบประสาทมันรับสัมผัสแล้วมันปรากฏแก่ความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกกับจิตทางหูก็เหมือนกันฟังเสียงแล้วกูได้ยินเสียงไพเราะไม่ไพเราะแก่กูจมูกก็หอมเหม็นลิ้นก็อร่อยหรือไม่อร่อยผิวกายก็หยาบหรือนิ่มนวลใจก็ว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจเรายึดเอาเป็นตนเป็นของตนนั่นมันทำให้เกิดอาการหลายอย่างเป็นหลงรักบ้างเป็นหลงเกลียดบ้างเป็นหลงโกรธบ้างเป็นหลงกลัวบ้างมันเป็นของหนักทั้งนั้นที่มันถูกใจที่มันพอใจมันคิดว่ามันจะหายไปเสียก็ล่วงเสียดายล่วงหน้า
พอมันหายไปจริงก็น้ำตาไหลที่ไม่ถูกใจก็กลัวมันจะมากลัวมันจะมาถึงข้าวไม่ถูกใจไม่ชอบมาถึงข้าวก็ร้องไห้น้ำตาไหลอย่างนี้ก็เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าควรจะออกมาเสียจากความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นถ้าไม่ได้ทั้งหมดก็ขอให้ได้มากเท่าที่มันจะมากได้ในพรรษาก็อุตส่าห์ฝึกฝนเล่าเรียนเรื่องนี้แล้วก็ปฏิบัติเรื่องนี้แล้วก็มันควรจะได้ผลพอออกพรรษาก็รู้ว่ามันได้พอสมควรออกพรรษานี้ให้มันเบากว่าเมื่อออกพรรษาที่แล้วมาเพราะมันออกมาจากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นได้มากกว่าอย่างนี้มันจะเรียกว่าเป็นผู้ออกพรรษาโดยความหมายที่น่าพอใจเพราะมันออกมาเสียได้จากสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ด้วยออกมาเสียได้ทีนี้เขาจะพูดให้มันละเอียดขึ้นไปอีกก็ว่าออกมาเสียจากอิทธิพลของสิ่งเป็นคู่การหลอกลวงของสิ่งที่เป็นคู่ข้อนี้มันก็ยากแหละเพราะมันตั้งต้นมาตั้งแต่เกิดจากท้องมารดาออกมาแล้วมันก็มีความรู้สึกเป็นคู่ขึ้นมาพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายอร่อยไม่อร่อยเป็นคู่ไอ้คู่ที่เลวร้ายมันก็มีมากเหมือนกันนะรู้สึกว่าเราได้เราเสียเราแพ้เราชนะเรามีผลกำไรเรามีการขาดทุนเราได้เปรียบเราเสียเปรียบที่เด็กๆมันต้องชกต่อยกันเพราะมันยึดถือในเรื่องที่ได้เรื่องเสียเรื่องได้เปรียบเรื่องเสียเปรียบเรื่องดีเรื่องชั่วเยอะจะเข้าใจผิดนะที่ว่าไม่ให้ยึดถือเป็นดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ไอ้นั่นเขาบัญญัติไว้แล้วดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์นรกสวรรค์อะไรก็ตามเป็นคู่ก็เป็นคู่ก็อย่ามาเป็นปัญหาแก่เราเลยข้อนี้มันลึกเกินไปหรือว่าลึกไปสักหน่อยที่คนธรรมดามันจะเข้าใจได้ในเมื่อได้รับคำบอกว่าเอ้ยเป็นคู่นี้ไม่ไหวไม่ว่าฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาไม่ดีไม่ไหวทั้งนั้นสู้ไม่ดีกว่าอยู่เนื้อความเป็นคู่ที่เราเป็นกันมากก็เช่นว่าดีใจกับเสียใจนี่ก็เป็นกันเป็นธรรมดานี่เรียกว่าคู่ข้างหนึ่งดีใจข้างหนึ่งเสียใจอย่าเอากับมันเลยทั้งคู่อย่าเอากับมันเลยอยู่เหนือเสียไม่ต้องดีใจไม่ต้องเสียใจเสียใจก็เหนื่อยดีใจก็เหนื่อยเสียใจก็นอนไม่หลับดีใจก็นอนไม่หลับเสียใจก็กินข้าวไม่อร่อยดีใจเกินไปก็กินข้าวไม่อร่อยถ้ามันไม่ทั้งคู่นะเนื้อดีใจเนื้อเสียใจก็คือปกติว่างหรือสงบหรืออิสระนั่นแหละมันสบายถ้าไม่โง่เกินไปนะขอใช้คำมันหยาบสักหน่อยนะถ้าไม่โง่เกินไปเนี่ยคนก็จะสังเกตได้กันด้วยกันทั้งนั้นแหละว่า
ไอ้เวลาที่เรารู้สึกสบายที่สุดอิสระที่สุดถ้ามีขึ้นมาเมื่อไรแล้วเวลานั้นสังเกตดูเถอะมันไม่ใช่ดีใจมันไม่ใช่เสียใจดีใจกับเนื้อเต้นเสียใจกับเนื้อเต้นเมื่อมันไม่เต้นมันหยุดมันเย็นมันยอมมันสงบไปนั่นแหละไม่ดีใจไม่เสียใจมันสบายที่สุดหายใจสบายมันไม่ผิดปกติเวลาที่สบายนั่นคือเวลาที่ไม่เสียใจและไม่ดีใจแต่คนเรามันก็ชอบดีใจได้หัวเราะได้ดีใจแล้วก็ชอบใจนี่เรียกว่ามันถูกหลอกด้วยของคู่มันถูกผูกพันไว้ด้วยของเป็นคู่อย่าให้มันผูกพันได้อย่าให้มันเป็นคู่ได้นี่ก็ออกมาเสียจากสิ่งที่ร้ายกาจที่สุดไม่หัวเราะไม่ร้องไห้หัวเราะก็เหนื่อยร้องไห้ก็เหนื่อยไม่หัวเราะไม่ร้องไห้มันก็เหนื่อยความดีมันก็ยุ่งไปแบบความดีความชั่วมันก็ยุ่งไปแบบความชั่วไม่ดีไม่ชั่วนั้นมันไม่ยุ่งอะไรเลยแต่พูดอย่างนี้มันขัดกันกับที่เขายึดถือกันอยู่ตัวไปว่าต้องดีมันยังเด็กมากยังเป็นเด็กอยู่ไอ้ดีมันก็ดีแต่ว่าคิดด้วยดีว่ามันผูกพันหรือมันยุ่งหรือมันมีภาระอะไรไม่สบายหรอกถ้าว่าความดีมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดยอดสุดของสิ่งที่ควรปรารถนาพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องตรัสเรื่องนิพพานเหนือดีเหนือชั่วหยุดเสียซึ่งอิทธิพลของดีและชั่วนรกสวรรค์ก็เหมือนกันนรกก็เหลือทนไอ้สวรรค์ก็ยุ่งไปตามแบบสวรรค์ถ้ามันจริงอย่างที่เขาว่ามันก็มั่วไปเรื่องกามารมณ์สวรรค์ไม่ได้คิดอะไรในสวรรค์ก็ไม่มีวัดวาอารามไม่มีอะไรมีแต่เรื่องสวรรค์วิมานเรื่องกามารมณ์นี่มันจะดีอะไรล่ะมันก็ยุ่งไปตามแบบนั้นแต่ก็เรียกว่าดีนี่นรกก็ยุ่งไปแบบนรกสวรรค์ก็ยุ่งไปแบบสวรรค์นี่มันก็สุดไม่นรกไม่สวรรค์นั่นแหละดีออกมาจากนรกและสวรรค์ก็ดีเรื่องได้เรื่องเสียเรื่องแพ้เรื่องชนะเรื่องได้เปรียบเรื่องเสียเปรียบนี่ก็เหมือนกันนะมันไม่สงบนะแพ้ก็มานอนเป็นทุกข์ชนะก็ถูกจองเวรวันอยู่ว่าเมื่อไรเขาจะมาเล่นงานเราอีกแพ้ก็นอนหลับยากชนะก็นอนหลับยากมันเป็นความผูกพันอย่างนี้ เรื่องได้เปรียบเรื่องเสียเปรียบเนี่ยเป็นเรื่องชั่วขณะเรื่องหลอกลวงเรื่องคิดเอาเท่านั้นรู้สึกว่าได้เปรียบก็บ้าไปพักหนึ่งรู้สึกว่าเสียเปรียบก็น้อยเนื้อต่ำใจไปพักหนึ่งเนี่ยรู้จักของเป็นคู่หมดทุกคู่มันล้วนแต่ผูกพันให้ลำบากยุ่งยากนะเราออกมาเสียจากอิทธิพลของสิ่งที่เป็นคู่ทุกคู่จะเป็นอย่างไรลองคิดดูเมื่อเล็กๆเมื่อเด็กๆแล้วก็เติบโตขึ้นมาจนป่านนี้แล้วนะมันลำบากด้วยของเป็นคู่เหล่านี้กี่มากน้อยมันก็พอจะมองเห็น
ถ้าออกมาเสียจากความหมายที่มันเป็นคู่นี่มันจะได้อิสระมันจะได้สงบมันจะได้เยือกเย็นอย่าเป็นอะไรเป็นทาสอย่าเป็นทาสของสิ่งที่เป็นคู่เลยไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องดีใจไม่ต้องเสียใจนั่นแหละมันสบายหวังว่าออกพรรษาหลังนี่มันควรจะได้มากออกมาได้มากกว่าพรรษาก่อนคือมันดีขึ้นดีขึ้นอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าดีสำหรับจะยึดถือมันเป็นทุกข์น้อยลงเป็นทุกข์น้อยลงความดีเป็นเหตุให้ดูหมิ่นผู้อื่นถ้ารู้สึกว่าตัวดีมันก็เผลอไปดูหมิ่นผู้อื่นยกตนข่มผู้อื่นนี่มันก็เลวไปซะอีกหรือว่าดียึดดีเมาดีบ้าดีหลงดีมันก็อิจฉาริษยาคนอื่นที่มันจะดีขึ้นมาบ้างมันก็เกิดความอิจฉาริษยามันก็แอบฆ่าฟันกันเพื่อไม่ให้มันดีเท่ากันไม่ให้มันดีทันกูนิทานในคัมภีร์ไบเบิลของพวกคริสต์มีเรื่องหนึ่งที่ว่าพี่มันหลอกน้องชายมันเข้าไปในป่าฆ่าเสียเพราะว่าพ่อมันรักน้องมากแล้วก็ไม่รักมันคือเป็นพี่มันเลยหลอกน้องไปฆ่าเสียคิดดูบ้าดีลงดีมันมีฤทธิ์มีเดชเท่าไหร่อย่าไปหลงกับที่สิ่งที่เรียกว่าดีแม้ว่ามันจะดีกว่าชั่วแต่ถ้าไปหลงก็มันจะกลายเป็นชั่วไม่ทันรู้มันเป็นของหนักด้วยเหมือนกันนะความชั่วก็หนักไปแบบความดีก็หนักไปแบบไม่ดีไม่ชั่วเบาว่างสบายออกมาจากชั่วก็มาถึงดีออกมาจากดีก็มาถึงว่างนั่นคือไม่หัวเราะไม่ร้องไห้ไม่ดีใจไม่เสียใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เคยเป็นมาเคยร้องไห้มากี่มากน้อยเคยหัวเราะมากี่เท่าไรดีใจเสียใจมาเท่าไรนั่นก็ให้มันลดลงซะบ้างให้มันเป็นปกติยึดเอาคำนี้เป็นหลักปกติไม่ขึ้นไม่ลงไม่ฟูไม่แฟบไม่อะไรทำนองนั้นออกพรรษานี่ก็ให้มันได้ออกมาเสียด้วยจากการถูกลวงด้วยของเป็นคู่นั่นคือการบรรลุธรรมะสูงสุดแต่ว่าไม่ค่อยได้เรียนไม่ค่อยพูดกันในเรื่องนี้ถ้ามันสูงจนจะไปถึงนิพพานนั่นออกมาได้จากของเป็นคู่นี่มันจะนิพพานนั่นในโลกนี้มีดีมีชั่วหมดดีหมดชั่วก็พ้นโลกเหนือโลกทีนี้เบตเตอร์เล็ดกันทีอย่าลุ่มหลงในความเจริญทางวัตถุเรื่องทางวัตถุทางภายนอกเนี่ยเป็นที่ลุ่มหลงกันมากเพราะว่าเขาได้ผลิตได้ก้าวหน้ามากในทางวัตถุให้เจริญให้สะดวกสบายหรูหราก็หลงได้หลงในความสุขหลงในเกียรติหลงในที่ได้มีสิ่งเหล่านี้คนโบราณไม่เคยมีปัญหาอะไรมากเขาไม่ต้องการอะไรมากคนเดียวนี่มันต้องการสารพัดอย่างจนรกไปทั้งบ้านแล้วมันก็ยังต้องการอย่างนั้นเลยไอ้วัตถุที่อำนวยความสะดวกสบายนานาอย่างสารพัดอย่าง ค
รื่องใช้ไม้สอยที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันก็ให้ความสะดวกสบายจะต้องมีทุนมีทุนใช้ยังจะสบายด้วยเครื่องไฟฟ้าไปทุกอย่างนี่ก็ต้องหาเงินมามากถ้ามันเกินจำเป็นมันก็คือโง่ที่ไม่ต้องมีมันก็จะมีขึ้นมาได้แล้วมันก็ดึงดูดมากเช่นเราไม่ต้องกินน้ำแข็งก็ได้ไม่ตายแต่เราก็ต้องกินน้ำแข็งเราไม่ต้องมีตู้เย็นไม่ต้องมีเครื่องซักผ้าไม่ต้องมีอะไรแต่เขาก็ต้องมีขนขวายจะมีมันให้ได้เมื่อมันจะแพงไม่ต้องมีทีวีมันก็จะมีได้แล้วมันมีอะไรอีกมากอย่างที่มันรออยู่ที่จะมีได้เงินมันก็ไม่พอใช้ถ้ามันหลงหนักข้าวมันก็คดโกงต้องคดโกงทุจริตคดโกงเพื่อจะได้สิ่งเหล่านั้นปัญหายุ่งยากลำบากที่สุดในเวลานี้ก็คือว่าเจ้าหน้าที่ข้าราชการตำรวจอะไรก็ตามที่เขาต้องหาเงินมาซื้อสิ่งเหล่านี้เขาหาทางอื่นไม่ได้เขาก็รีดไถที่ประชาชนคิดดูสิมันร้ายกาจกี่มากน้อยถ้าลงในวัตถุนิยมในวัตถุที่มันสนุกสนานสะดวกสบายเพลินเพลินสำเริงสำราญขอให้รู้ว่าวัตถุความเจริญทางวัตถุที่มากเกินไปนั่นมันผิดแล้วถ้ามันพอดีก็ได้ก็ไม่เรียกว่าเจริญถ้ามันเกินพอดีแล้วมันเกินยิ่งขึ้นไปอีกเกินกว่าเกินพอดียิ่งขึ้นไปอีกนั่นแหละเป็นความโง่ชนิดหนึ่งที่ไปหลงในเรื่องวัตถุโดยที่คิดว่าวัตถุเป็นเลิศเรื่องจิตใจไม่ต้องรู้กันจิตใจมันจะเลวทรามตกต่ำอย่างไรก็ไม่รู้ไม่สนใจขอให้วัตถุมันรู้ราดีกว่าใครเกินหน้าใครไปหมดนี่เรียกว่าหลงวัตถุขอให้ได้ออกมาเสียจากการลุ่มหลงในวัตถุเรื่องสวยเรื่องงามก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็กำลังบ้าสวยบ้างามกันเหลือประมาณนะมันก็มีผลดีที่หลอกลวงเช่นเดียวกับที่ความงามนั่นมันเป็นของหลอกลวงมันทำให้ได้ผลอะไรมามันก็เป็นผลที่หลอกลวงทำให้จิตทรามเรื่องนี้รู้เองไม่อยากจะพูดความหลงในความงามเราเรียกผู้ประกวดนางงามว่านางหน้าด้านเขาก็โกรธเขาก็ด่าเราแต่เราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆธรรมดาจะเปิดแข้งเปิดขาสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้พอไปประกวดนางงามก็เปิดกันหมดเลยเนี่ยจะไม่เรียกว่าหน้าด้านจะเรียกว่าอะไรนี่เพราะมันหลงไหลในความงามหลงไหลในทางวัตถุในด้านร่างกายเนื้อหนัง เราไม่หลงไหลในวัตถุไม่ว่าโลกมันจะเจริญโดยวัตถุนั่นมันเป็นการหลอกลวงของผู้ทำขายเขาจะผลิตขายเขาให้ทำให้ยิ่งพิเศษยิ่งขึ้นไปเขาจึงจะขายได้เราก็ต้องซื้อใหม่กันเรื่อยเป็นทาสเขารู้จักแต่พอดีที่เราฝึกทุดงกันบ้างก็เพื่อให้รู้จักในข้อนี้ว่า
เท่านี้มันอยู่ได้เพียงนี้มันอยู่ได้ไม่ต้องมากกว่านั้นมันจะช่วยได้ไม่ต้องหลงในวัตถุถือธุดงค์กันให้ดีๆให้ได้ผลเดี๋ยวนี้เรามานึกดูแล้วมันก็เหลือเกินกุฏิของพระพุทธเจ้าหรือของพระอรหันต์นั่นเสื่อสักผืนก็จะหายากไม่มีเก้าอี้นวมบุหนังนั่งลงเหมือนอย่างที่เห็นอยู่มันไม่มีอย่างนี้แล้วมันจะไปทางไหนกันมันจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้ยังไงจะไปไหนทีก็มีรถยนต์มีอะไรสารพัดอย่างซึ่งพระพุทธเจ้าไม่เคยมีสิ่งเหล่านี้แต่ท่านก็อยู่ได้ท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ท่านสั่งสอนได้จนเราได้รับประโยชน์ท่านเป็นอยู่อย่างต่ำที่สุดในเรื่องวัตถุนี่สูงสุดในเรื่องจิตใจนี่ควรจะถือหลักอย่างนั้นอย่าไปหลงในความสูงทางวัตถุเอาเท่าที่มันจำเป็นเท่าที่มันพอสบายว่าอยู่ได้แต่ว่าให้มากให้สูงให้ยิ่งในทางจิตใจมีจิตใจที่สูงมีจิตใจที่ยิ่งด้วยสมาธิด้วยวิปัสสนารู้แจ้งสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงนี่เรียกว่าสูงสุดรู้แจ้งตามที่เป็นจริงแล้วมันหลงไม่ได้มันหลงไม่ได้เอาละก็อยากจะพูดอีกสักเรื่องก็คือว่าความเห็นผิดความเข้าใจผิดหลงทิฏฐิเห็นผิดนั้นเห็นกลับกันเสียแล้วก็หลงไปในทางว่าอ่อนแอเป็นไสยศาสตร์อย่าหลงไสยศาสตร์ซึ่งมันเจืออยู่ในพุทธศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปนี่มีไสยศาสตร์มากเหลือเกินอย่าไปหลงชนิดนั้นเลยอย่าไปหลงไสยศาสตร์ซึ่งเป็นศาสตร์ของคนหลับมาเป็นศาสตร์ของผู้ตื่นเรียกว่าพุทธศาสตร์ศาสตร์ของคนหลับคนขลาดคนอ่อนแอหวังแต่จะพึ่งผู้อื่นไม่ทำเองบวงสรวงอ้อนวอนไปตามเรื่องความทุกข์ไม่ได้เกิดมาจากผีสางเทวดาหรือพระเจ้าก็ไปเกณฑ์ให้ผีสางเทวดาพระเจ้ามาช่วยนี่มันโง่เท่าไรมันบ้าเท่าไรความทุกข์หรือความเจ็บไข้ก็ตามมันไม่ได้มาจากพระเจ้ามีผีสางเทวดามันมาจากความไม่ถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตาในเรื่องนั้นๆมันจึงเกิดความทุกข์ขึ้นมาถ้ารู้อย่างนี้ก็อย่าไปหลงในไสยศาสตร์ในไสยศาสตร์เขาหลงกันก็ตามใจเขาเถอะเราไม่หลงกันแล้วกันถ้าเราหลงเราก็ไม่ใช่พุทธบริษัทมันก็เป็นสมุนของไสยศาสตร์เรียนมาแล้วว่าอะไรเป็นอย่างไรนี่ก็อย่าไปหลงในเรื่องไสยศาสตร์เหตุผลที่ถูกต้องเป็นอย่างไรความจริงเป็นอย่างไรทำให้มันถูกต้องตามนั่นก็เป็นพุทธศาสตร์ถ้าไม่รู้มันก็ขี้ขลาดมันก็ทำไปตามความขลาดมันก็เป็นไสยศาสตร์หมดเอาความขี้ขลาดหรืออ่อนแอออกไปเสียไสยศาสตร์ก็ครอบงำไม่ได้จงออกมาเสียจากการครอบงำของไสยศาสตร์เอาอีก5 นาทีจะหมดเวลาขอบอกสิ่งสุดท้ายว่าสิ่งที่หลงแล้วเลวร้ายที่สุดก็คือหลงตัวกูอย่าหลงในตัวตนอย่าหลงในตัวกูตัวกูไม่ได้มีอยู่จริงเป็นความคิดที่ผิดเกิดขึ้นแล้วมันหลอกให้เห็นเป็นเหมือนกับมีจริงเป็นจริงตัวกูนั่นนะเป็นของลมๆแรงๆมันเกิดมาจากความรู้สึกพ
พอใจในอะไรก็กูพอใจไม่พอใจในอะไรก็กูไม่พอใจอร่อยกูอร่อยไม่อร่อยก็กูไม่อร่อยเนี่ยเป็นของหลอกมันแฝงอยู่กับความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นถูกใจเป็นความรักขึ้นมาก็กูรักไม่ถูกใจเป็นความโกรธขึ้นมาก็กูโกรธนั้นกูเนี่ยเป็นของที่ไม่ได้มีอยู่จริงเกิดมาจากความโง่ชั่วขณะตามเรื่องราวนั้นอย่าหลงตัวกูแล้วก็จะไม่หลงของกูถ้าไม่หลงตัวกูมันจะไม่หลงของกูถ้ามันหลงตัวกูแล้วมันก็ต้องหลงของกูเป็นแน่นอนนี่ออกมาเสียได้จากไอ้ความโง่เกี่ยวกับตัวกูของกูเนี่ยหมดหลงหมดกิเลสหมดทุกข์หมดร้อนมีตัวกูเห็นแก่ตัวกูมันก็เกิดความโลภเมื่อถูกใจเกิดความโกรธเมื่อไม่ถูกใจเกิดความโง่เมื่อมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันก็หลงไปหมดออกมาจากความหลงแห่งตัวกูตัวตนของตนตัวกูของกูพอมีความโง่ว่าของกูมันก็มีความโง่ว่าของสูคือของมึงถ้าไม่มีของกูมันไม่มีของมึงไม่มีตัวกูมันจะไม่มีตัวมึงมันมีไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวตนไม่มีตัวกูไม่มีของกูนี่เรียกว่ารู้ถึงที่สุดนะคำสอนสูงสุดที่เขาสอนกันอยู่ในอินเดียในครั้งพุทธกาลโน่นนะเขาก็สอนเรื่องมีตัวกูแล้วดีเป็นตัวกูที่ดีที่สุดจนเหลือเหตุเนื้อผลเลยพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสอนเรื่องไม่มีตัวกูสอนดับทุกข์ได้เพราะไม่มีตัวกูเลยไม่มีใครสอนให้ดีไปกว่านั้นได้อีกสอนให้เหนือนั้นกว่านั้นไปไม่ได้อีกจบความรู้ที่มนุษย์เราควรจะมีคือเรื่องหมดตัวกูและเป็นอันว่าออกมาเสียจากความผูกพันแห่งตัวกูนี่จบชีวิตที่จะต้องต่อสู้วนเวียนขอพูดกับคนแก่ๆอายุมากหน่อยนะว่าจงขึ้นมาให้ถึงขั้นที่ว่าจบชีวิตโวหารโวหาระแปลว่าการลงทุนเพื่อได้กำไรคำว่าโวหาระหรือโวหารนะชีวิตโวหารเนี่ยชีวิตมันเป็นการลงทุนมาโดยธรรมชาติเพื่อได้สิ่งที่ดีที่สุดถ้าเราไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดมันก็ตายเปล่าๆมันจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเสียให้ก่อนจะตายจบชีวิตโวหารก็คือหมดตัวกูนั่นแหละไม่มีอะไรเหลือที่จะเป็นปัญหาไม่มีความทุกข์จิตนี้เป็นอิสระเกลี้ยงเกลามันลำบากที่ว่าจิตนี้ต้องช่วยตัวเองจิตนี้เป็นความทุกข์เองจิตนี้จะต้องช่วยดับทุกข์ให้แก่ตัวเองไม่ต้องมีผีสางเทวดาที่ไหนมาช่วยจิตมันเจริญด้วยวิชาความรู้มันเอาตัวกูออกไปเสียได้ก็จบการต่อสู้ดิ้นรนหรือว่าการฆ่าก็ได้ก็ให้ได้จบในการฆ่าแห่งชีวิตเนี่ยเสียก่อนแต่ที่จะตายนะจะไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาถ้ายังหิวยังโง่ยังหลงอยู่มันไม่จบถ้ามันหมดแล้วมันก็จบขอให้ได้จบเรื่องของการท่องเที่ยวในวัฏสงสารซึ่งเป็นการเที่ยวหาสิ่งที่ดีที่สุดในวัฏสงสารขอให้ได้พบหมดตัวกูนั่นแหละจบขอให้ทุกคนมีความก้าวหน้าในเรื่องนี้ออกพรรษาออกไปจากสิ่งที่ไม่ควรจะมีไม่ควรจะอยู่ด้วยหรือผูกพัน
ออกพรรษาของผู้นั้นประเสริฐที่สุดพระพุทธองค์ทรงสาธุการอะไรนี่เรื่องออกพรรษาขอให้เป็นอย่างนี้อย่าจะเพียงว่าตักบาตรโว้ยแห่พระโว้ยอย่างนี้มันก็ไม่ไหวขอให้มันได้ออกไปจากไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาเป็นความทุกข์โดยนัยยะอย่างที่กล่าวมาการออกพรรษาก็สมบูรณ์การภาวนาก็สมบูรณ์การออกพรรษาก็สมบูรณ์มันก็ชื่นใจตัวเองจนยกมือไหว้ตัวเองได้เป็นแน่นอนนี่ขอให้สำเร็จอย่างนี้ขอให้ได้อย่างนี้มันจะลึกไปหน่อยหรือจะสูงจะไกลไปสักหน่อยก็มันไม่เหลือวิสัยไม่ว่าแต่ความโง่ของเราจะมาทำให้คิดไปว่าเหลือวิสัยทำไม่ได้ไม่เอาแล้วปล่อยตามสบายดีกว่าอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเป็นนั้นว่าขอให้ได้ออกพรรษานั้นเป็นการออกไปจากปัญหาสิ่งผูกพันทั้งปวงที่ทำให้เกิดความทุกข์ก็เป็นการออกพรรษาที่แท้จริงเรื่องภาวนาเป็นอย่างนี้เรื่องออกพรรษาเป็นอย่างนี้การบรรยายนี่ก็สมควรแก่เวลาถ้ามันหมดแรงที่จะพูดเกือบจะพูดไม่ไหวแล้วขอยุติการบรรยาย